ตัวอย่างถัดมานะครับก็ให้อินทิเกรตฟังก์ชันเศษส่วนนะครับตัวนี้ก็จะสังเกตได้ว่าดีกรีมันยังเป็นดีกรี2เท่ากันทั้งเศษและส่วนนะครับดังนั้นเราต้องพยายามทอนดีกรีให้มันต่ำลงมาให้ได้นะครับก็สำหรับตัวนี้นะครับเราก็สามารถทำได้ไม่ยากนะครับก็ลอกมานะครับ 4x กำลัง2ลบ 3x บวก2หารด้วย 4x กำลัง2ลบ 4x บวก3นะฮะดังนั้นผมก็พยายามสร้างฟอร์มขึ้นมาให้เหมือนตัวส่วนนะครับก็เป็น 4x กำลัง2ลบ 4x บวก3นะครับแต่ว่าอยากให้มันเท่ากับตัวเศษเหมือนเดิมก็กลายเป็นบวก x แล้วก็ลบ1นะครับหารด้วย 4x กำลัง2ลบ 4x บวก3นะครับก็จะได้ออกมากลายเป็น1บวกกับ x ลบ1ส่วนด้วย 4x กำลัง2ลบ 4x บวก3นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวประกอบตัวตรงนี้นะครับเรามาดูกันครับว่ามันจะสามารถแยกตัวประกอบออกได้อีกไหมนะครับเราก็ลองมาทดนิดนึงนะครับ 4x กำลัง2ลบ 4x บวก3ตรงนี้นะฮะก็พยายามจัดรูปให้อยู่ในรูปของกำลัง2สมบูรณ์นะครับก็หน้ากำลัง2นะครับก็เป็น 2x ทั้งหมดยกกำลัง2ลบ2หน้าก็คือเป็น 2x นะครับดังนั้นตัวหลังของเราก็คือต้องเป็นเลข1เท่านั้นนะครับแล้วก็บวกกับหลังกำลัง2นะฮะแต่ว่าเราอยากให้มันเท่าเดิมนะครับก็คือเป็นบวก3นะฮะดังนั้นผมก็ต้องบวกซ้ำไปอีก2นะครับดังนั้นไอ้เจ้า3พจน์แรกตรงเนี้ยนะฮะมันสามารถฟอร์มเป็นกำลัง2สมบูรณ์ได้นะครับก็จะได้ออกมาในรูปฟอร์มเป็น 2x ลบ1ทั้งหมดกำลัง2แล้วก็บวกกับอีก2นะครับดังนั้นไอ้เจ้าก้อนตรงนี้มันแยกตัวประกอบต่อไปไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าตรงกลางมันถูกขั้นด้วยเครื่องหมายบวกนะฮะดังนั้นหมายความว่าไอ้เจ้าตัวนี้ก็แยกตัวประกอบต่อไปไม่ได้แล้วเช่นกันนะฮะดังนั้นเราก็เลยได้ว่าโอเคเราต้องการอินทิเกรตไอ้เจ้า 4x กำลัง2ลบ 3x บวก2ส่วนด้วย 4x กำลัง2ลบ 4x บวก3 dx ตรงนี้นะครับก็คือเราจะมาอินทิเกรตไอ้เจ้า1บวกกับ x ลบ1ส่วนด้วย 2x ลบ1ทั้งหมดกำลัง2แล้วก็บวกกับ2 dx นะครับพอมาอยู่ในรูปฟอร์มแบบนี้นะครับอินทิเกรต1อินทิเกรตง่ายอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเราอินทิเกรตไปก่อนนะครับก็จะได้ออกมากลายเป็น x แล้วก็บวกกับอินทิเกรต x ลบ1ส่วนด้วย 2x ลบ1ทั้งหมดกำลัง2บวก2 dx นะครับก็มาพิจารณาเฉพาะอินทิเกรตตัวข้างหลังนะครับทีนี้ครับไอ้เจ้าอินทิเกรตตัวตรงนี้เนี่ยนะฮะมันอยู่ในรูปฟอร์มของก้อนตัวแปรยกกำลัง2แล้วก็บวกกับตัวเลขนะครับดังนั้นผมก็จะใช้เทคนิคของตรีโกณเข้ามาช่วยนะครับก็คือผมก็จะให้ 2x ลบ1นะครับเท่ากับ square root 2ของ tan เซตานะครับโดยที่เซตาเนี่ยนะฮะจะอยู่ใน quadrant ที่4กับ1นะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะได้ว่า2 dx จะเท่ากับรูท2ของเซกกำลัง2เซตา d เซตานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะเราก็ทำการเปลี่ยนตัวแปรนะครับก็เลยจากอินทิเกรต x ลบ1ส่วนด้วย 2x ลบ1ทั้งหมดกำลัง2แล้วก็บวกกับอีก2 dx นะครับ x ก็ย้ายลบ1ไปทางด้านขวามือแล้วก็เอา2หารนะครับดังนั้น x เดียวก็เลยกลายเป็น square root ของ tan เซตาบวก1แล้วก็ส่วน2นะครับแล้วก็ลบ1หารด้วยไอ้เจ้าตัวตรงนี้นะครับก็คือเป็นรูท2 tan เซตานะครับพอยกกำลัง2ไปก็จะได้ออกมากลายเป็น2คูณอยู่กับ tan กำลัง2เซตาบวก1นะครับซึ่งก็คือเซกกำลัง2นั่นเองนะฮะแล้วก็คูณอยู่กับ dx นะครับ dx ก็คือเป็นรูท2ส่วน2นะครับเพราะว่าเราย้าย2ตรงนี้ไปทางด้านขวามือด้วยนะครับก็ย้ายมาหารนะฮะก็เป็นรูท2ส่วน2ของเซกกำลัง2เซตา d เซตานะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่เราคุยกันไว้นะครับไอ้เจ้าก้อนตรงนี้ก็คือเป็นเซกกำลัง2นั่นเองนะครับดังนั้นอันนี้กับเซกกำลัง2ก็ตัดกันทิ้งไปนะครับที่เหลือก็ดึงตัวร่วมออกมานะครับก็จะเหลือกลายเป็น
รูท2ส่วน4นะครับก็คือดึงรูท2ส่วน2ตรงนี้มาเจอกับ2ตรงนี้นะฮะแล้วก็ทำการรวมไอ้เจ้าก้อนตัวเศษนะครับซึ่งก็จะได้กลายเป็นอินทิเกรตของรูท2ส่วน2แทนเซตานะครับลบกับเศษ1ส่วน2 d เซตาก็ทำการดึงเศษ1ส่วน2เป็นตัวร่วมออกมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะก็จะเป็นรูท2ส่วน8นะครับก็จะเหลือเป็นอินทิเกรตรูท2แทนเซตาลบ1 d เซตานะครับก็อินทิเกรตแทนนะครับก็ได้ออกมากลายเป็นล็อกของ absolute sec เซตานะครับแล้วก็อินทิเกรต1ก็ได้ออกมาเป็นเซตานะครับแล้วก็บวกกับค่า c นะครับทีนี้ครับเราก็มาหากันครับว่าแล้วเจ้าตัวเซกเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะครับก็วาดรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับตรงนี้ก็เป็นมุมเซตานะครับตรงนี้เป็นมุมฉากจากไอ้เจ้าตัวตรงนี้นะครับที่เราสมมติไว้เนี่ยนะครับ 2x ลบ1เท่ากับ square root tan เซตานะครับดังนั้นด้านตรงนี้นะครับก็ต้องเป็น 2x ลบ1ตรงนี้ก็ต้องเป็น root 2นะครับดังนั้นด้านที่เหลือก็จะกลายเป็นsquare root ของกำลังสองของตัวนี้บวกกับกำลังสองของตัวนี้นะครับซึ่งก็จะได้ออกมากลายเป็น square root ของ 4x กำลังสองลบ 4x แล้วก็บวก3นั่นเองนะครับก็คือเป็นก้อนหนึ่งที่มีอยู่ในโจทย์นั่นแหละนะครับดังนั้นเซกนะครับเซกก็คือเป็นตัวนี้หารด้วยด้านนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยได้ว่าเซกเซตานะครับก็จะเท่ากับ square root ของ 4x กำลังสองลบ 4x บวก3หารด้วย root 2นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยเท่ากับ root 2ส่วน8คูณอยู่กับ root 2ล็อกของเซกเซตานะครับก็คือเป็นsquare root ของ 4x กำลังสองลบ 4x บวก3ทั้งหมดส่วนด้วย2นะครับแล้วก็ลบกับเซตาซึ่งเซตาก็คือสามารถหาได้จากความสัมพันธ์ตัวนี้นะครับก็เซตาก็จะเท่ากับ 2x ลบ1หารด้วย root 2นะครับแล้วก็เทคarc tan เข้าไปทั้ง2ข้างนะครับก็จะได้เซตาออกมาเพราะฉะนั้นเซตาก็จะเท่ากับ arc tan ของ 2x ลบ1หารด้วย root 2นะครับแล้วก็บวก c จัดรูปเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับตรงนี้มี square root นะครับอยู่ในล็อกสามารถดึงออกมาเป็นเศษส่วนได้นะครับก็จะได้ออกมากลายเป็น1ส่วน8นะครับคูณอยู่กับล็อกของ 4x กำลังสองลบ 4x บวก3ส่วนด้วย2นะครับและก็ลบกับ root 2ส่วน8นะครับคูณอยู่กับ arc tan ของ 2x ลบ1ส่วนด้วย root 2แล้วก็บวกด้วย4นั่นเองนะครับตัวอย่างถัดมานะครับก็คืออินทิเกรตฟังก์ชันตัวนี้นะฮะก็เริ่มต้นนะครับดีกรีที่ตัวเศษน้อยกว่าดีกรีที่ตัวส่วนไหมนะครับดีกรีที่ตัวเศษเนี่ยเป็นดีกรี3นะครับส่วนดีกรีที่ตัวส่วนตรงนี้อันนี้ดีกรี1นะครับอันนี้ดีกรี2ทั้งหมดกำลัง2เพราะฉะนั้นก้อนนี้เป็นดีกรี4นะครับรวมกับก้อนข้างหน้าก็เลยกลายเป็นดีกรี5นะฮะเพราะฉะนั้นสเต็ปแรกนะครับเคลียร์ไปต่อมาสเต็ปที่2นะครับแยกตัวประกอบที่ตัวส่วนซึ่งแยกแล้วเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นสเต็ปที่3ครับก็คือเขียนฟอร์มของเศษส่วนย่อยนะฮะเพราะฉะนั้นฟอร์มของเศษส่วนย่อยเนี่ยเราก็เลยได้ออกมาครับกลายเป็นว่า1ลบ x บวกกับ 2x กำลัง2ลบกับ x กำลัง3หารด้วย x คูณอยู่กับ x กำลัง2บวก1ทั้งหมดกำลัง2นะครับจะสามารถแยกออกเป็นเศษส่วนย่อยได้ก็คือก้อนแรกนะครับมีแค่ x ตัวเดียวดังนั้นก็เลยได้กลายเป็น a ส่วนด้วย x นะฮะแล้วก็อันนี้เป็นดีกรี2ที่แยกต่อไม่ได้แล้วนะครับแต่ว่ามันซ้ำ2ตัวก็เลยบวกกับ bx บวก c ส่วนด้วย x กำลัง2บวก1แล้วก็บวกกับ dx บวก e ส่วนด้วย x กำลัง2บวก1ทั้งหมดยกกำลัง2เสร็จแล้วเราก็มาหาค่า a b c d e กันนะครับซึ่งก็มี5ตัวแปรนะฮะก็ทำการขยำเศษส่วนย่อยรวมเข้าไปกันอีกทีหนึ่งนะฮะดังนั้นเราก็จะได้ออกมากลายเป็น1ลบ x บวกกับ 2x กำลัง2ลบกับ x กำลัง3นะฮะพอขยำรวมนะครับอันนี้ผมตัดตัวส่วนทิ้งออกไปเลยนะครับก็จะได้ออกมาเป็น a คูณอยู่กับ
x กำลังสองบวก1ทั้งหมดกำลังสองบวก bx บวก c นะครับคูณอยู่กับ x คูณอยู่กับ x กำลังสองบวก1แล้วก็บวกกับ dx บวก e คูณอยู่กับ x นะครับผมก็ทำการกระจายแต่ละก้อนออกมานะฮะก็จะได้เป็น a คูณอยู่กับ x กำลัง4บวกกับ 2x กำลัง2แล้วก็บวก1แล้วก็บวกกับ bx กำลัง4บวกกับ cx บวกกับ cx กำลัง3แล้วก็บวกกับ bx กำลัง2นะฮะแล้วก็ก้อนสุดท้ายนะครับก็บวกกับ dx กำลัง2แล้วก็บวกกับ ex นะฮะทีนี้ผมก็ทำการรวบรวมพจน์ที่มีดีกรีเท่ากันนะฮะอันแรกนะครับก็จัดการพจน์ที่เป็นดีกรี4ก่อนนะครับซึ่งก็มีพจน์ตรงนี้นะครับก็มี a บวก b นะครับก็เลยได้กลายเป็น a บวก b คูณอยู่กับ x กำลัง4ต่อมาครับที่ดีกรี3ก็มีตัวนี้นะครับมี 4x กำลัง3นะครับอันเดียวแล้วต่อมาครับก็ที่ดีกรี2ก็จะมี 2a นะครับมีตัวหน้าด้วยนะครับแล้วก็บวก b แล้วก็บวก d แล้วก็พจน์ดีกรี1นะครับก็เป็น c บวกกับ e แล้วก็สุดท้ายนะครับก็เป็น a ตัวเดียวนะครับทีนี้เราก็ทำการเทียบสัมประสิทธิ์นะฮะเราก็จะได้ว่าดีกรี4นะครับก็คือเป็น a บวก b ก็ต้องเท่ากับ0นะครับเพราะว่ามันไม่มีดีกรี4ทางด้านซ้ายมือนะฮะแล้วก็ c จะต้องเท่ากับลบ1 2a บวก b บวก d นะครับอันนี้ก็จะเท่ากับ2นะครับแล้วก็ c บวก e อันนี้ก็จะเท่ากับลบ1นะฮะแล้วก็สุดท้าย a ก็จะต้องเท่ากับ1นะครับเพราะฉะนั้น a กับ c เนี่ยเรียบร้อยไปแล้วเราก็มาดูครับถ้า a เป็น1เราก็จะได้ว่า b เนี่ยจะต้องมีค่าเท่ากับลบ1ถูกไหมฮะต่อมาครับถ้า c เป็นลบ1จากสมการที่4ตรงนี้ผมจะได้ว่าตัว e เนี่ยจะต้องเท่ากับ0เพราะฉะนั้นเราได้มาแล้ว4ตัวแปรสุดท้ายนะครับหาตัว d ตัว d เนี่ยก็จะเท่ากับ2ลบกับ 2a ลบกับ b นะครับซึ่งแทนค่านะครับ a เป็น1 b เป็นลบ1ก็จะกลายเป็น2ลบ2ลบกับลบ1นะฮะซึ่งก็มีค่าเท่ากับ1นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับการอินทิเกรต1ลบกับ x บวกกับ 2x กำลัง2ลบ x กำลัง3หารด้วย x คูณอยู่กับ x กำลัง2บวก1ทั้งหมดกำลัง2 dx ตรงนี้นะครับก็คือเราอินทิเกรต1ส่วน x ลบกับ x บวก1ส่วนด้วย x กำลัง2บวก1นะฮะและก็บวกกับ x ส่วนด้วย x กำลัง2บวก1ทั้งหมดกำลัง2 dx นั่นเองนะครับทีนี้ครับเราลองมาดูทีละพจน์นะครับอินทิเกรต1ส่วน x อันนี้อินทิเกรตง่ายนะฮะต่อมานะครับอินทิเกรตเจ้าก้อนตรงนี้มันเป็น x รวมอยู่กับ x กำลัง2บวก1นะฮะคือถ้าเป็น1ส่วนด้วย x กำลัง2บวก1ตรงนี้เราอินทิเกรตได้ง่ายนะฮะก็จะได้ออกมาเป็น arc tan x นะครับเพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าก็เลยทำการสปลิตตรงนี้ออกนะครับเราก็จะได้ออกมากลายเป็นอินทิเกรต x ส่วนด้วย x กำลัง2บวก1แล้วก็บวกกับ1ส่วนด้วย x กำลัง2บวก1นะครับส่วนตัวนี้ก็อินทิเกรตได้ง่ายนะครับโดยใช้เทคนิคการแทนค่าตัวแปรuออกมานั่นเองนะครับดังนั้นผมก็ทำการสปลิตอีกครั้งหนึ่งนะครับได้เป็น1ส่วน x ลบกับ x ส่วนด้วย x กำลัง2บวก1ลบกับ1ส่วนด้วย x กำลัง2บวก1แล้วก็บวกกับ x ส่วนด้วย x กำลัง2บวก1ทั้งหมดยกกำลัง2 dx นะครับก็ตัวแรกนะครับได้กลายเป็นล็อกของ f(x) นะฮะต่อมาก็จะได้กลายเป็นลบเศษ1ส่วน2ของล็อกของ x กำลัง2บวก1แล้วก็ตัวถัดมานะครับก็จะได้กลายเป็นลบของ arc tan x แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับก็จะได้ออกมากลายเป็นลบกับเศษ1ส่วน2ของ x กำลัง2บวก1แล้วก็บวกด้วยตัว k นะครับตัวอย่างถัดมานะครับก็ให้อินทิเกรต square root ของ x บวก4ส่วน x dx นะครับสำหรับตัวอย่างอันนี้นะครับเหมือนว่าจะไม่มีฟังก์ชันเศษส่วนอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราลองเปลี่ยนรูปแบบของตัวอินทิแกรนนะฮะมันจะเผยให้เห็นถึงฟังก์ชันเศษส่วนออกมานะครับแล้วจะช่วยทำให้เราอินทิเกรตได้ง่ายขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นวิธีการก็คือว่าเนื่องจากว่าเราไม่ชอบ square root แน่ๆนะฮะดังนั้นผมก็เลย
ให้ไอ้เจ้าก้อน square root ทั้งก้อนตรงนี้นะครับเป็นตัวแปร1ตัวนะฮะก็เลยให้ u นะครับเท่ากับ square root ของ x บวก4นะครับหรือก็คือ u กำลัง2จะเท่ากับ x บวก4นะครับเพราะฉะนั้น 2u du จะเท่ากับ dx นั่นเองนะครับเราก็ทำการเปลี่ยนตัวแปรนะครับดังนั้นเราก็เลยได้ว่า square root ของ x บวก4หารด้วย x นะครับ dx ตรงนี้จะเท่ากับ integrate u ส่วนด้วย x นะครับจากบรรทัดที่2ตรงนี้นะครับ x เดียวก็จะเท่ากับ u กำลัง2ลบ4แล้วก็ dx ก็คือเป็น 2u du นั่นเองนะครับก็ทำการจัดรูปให้เรียบร้อยนะก็จะกลายเป็น2คูณอยู่กับอินทิเกรตของ u กำลัง2ส่วนด้วย u กำลัง2ลบ4 du นะฮะก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้ตัวอินทิแกรนของเราเป็นฟังก์ชันเศษส่วนเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าดีกรีที่เศษกับที่ส่วนมันยังเท่ากันอยู่นะครับดังนั้นเราก็เปลี่ยนรูปนิดนึงนะครับก็กลายเป็นอินทิเกรต1บวกกับ4ส่วนด้วย u กำลัง2ลบ4 du นะครับก็ผมก็ทำการแยกเศษส่วนย่อยของเจ้าตัวนี้ออกมานะฮะซึ่งตัวนี้จริงๆสามารถพอที่จะเดาได้นะครับผมขอไม่ได้ทดละเอียดสำหรับในกรณีนี้นะฮะก็เลยแยกเศษส่วนย่อยออกมาได้กลายเป็น1บวกกับ1ส่วนด้วย u ลบ2ลบกับ1ส่วนด้วย u บวก2แล้วก็ du นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ทำการอินทิเกรตได้เลยนะครับก็จะได้ออกมากลายเป็น2คูณอยู่กับ u บวกกับล็อกของ absolute u ลบ2แล้วก็ลบกับล็อกของ absolute u บวก2นะครับแล้วก็บวกกับค่าคงที่ของการอินทิเกรตนะครับก็จัดรูปเพิ่มอีกนิดนึงนะครับก็จะได้กลายเป็น2คูณอยู่กับ u ผมก็ทำการรวมล็อกตรงนี้เข้าด้วยกันนะฮะก็จะได้กลายเป็นบวกกับล็อกของ absolute u ลบ2ส่วนด้วย u บวก2นะครับแล้วก็บวกกับ4แล้วก็สุดท้ายครับแทนตัว u กลับเข้าไปในตัว anti derivative นะครับซึ่งตัว u ก็คือเป็น square root ของ x บวก4นะฮะเพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็จะกลายเป็น2คูณอยู่กับ square root ของ x บวก4บวกกับล็อกของ absolute square root ของ x บวก4แล้วก็ลบ2หารด้วย square root ของ x บวก4แล้วก็บวก2นะครับแล้วก็สุดท้ายก็บวกกับ